ติเขาซื้อกันยังไงคือเขาทำสวนเล่นๆใช่ไหมใช่ครับแจกอะไรปะแจกดอกกุหลาบโอเคซอสแดงไม่ใช่เหรอเหรอนี่คือต้องเขียนใช่ไหม9 กล่อง2 กล่องนี้เอา2 กล่องมาเดี๋ยวพี่70 ลบ 2 4 ลบ 38ง่ายไหมล่ะง่ายไม่เป็นไรไม่ขายจะเอาไปแจกโคโต้กับอะไรนะครับเฮสโต้ซอสแดงค่ะซอสแดงเดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้นะ69เพิ่มมีบอลก็69เหรอ69อันนี้เอาอะไรจะเอาอะไรลูกมาเขียนแม่ก่อนใช่ครับเปโซ่โบะรอแป๊บเผื่อไข่นิดนึงเอาหนูตกรถลงตัวใช่ครับเทโตต้องปั่นอันนี้เอาบล็อกโคลี่เหรอเอาสวิสเบซิลมาลวกก่อนครับลวกแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดก็มาปั่นกับถั่วครับผมถั่วนี่คือเอาแอลมอนด์แบบซีกครับมาอบก่อนอบให้สุกแบบไม่ให้มันเกรียมนะครับแล้วปั่นกับน้ำมันโอลิฟออยล์หรือว่าน้ำมันคาโดล่าใส่ลงไปด้วยเขาทำกี่คนอย่างนั้นสิป้าหนูชอบไอ้สีว้าวแต่ละเทสโต้ในลำปางไม่ค่อยมีที่กินเท่าไหร่ผมเลยทำคิโต้ซอสครับที่ก็ใส่ซอสมะเขือมาเลยก็ให้เด็กกินอ๋อมันมาลวกก่อนปอกเปลือกแล้วก่อนดันแล้วธรรมชาติไปอีกขยับตัวนี้เบิ่มอ่ะคือการอันนี้รับจุดเดียวเอาอย่างก็ได้เอาเย็นหลอดเข้าหนังด้วยเอาแล้วงูเอามาได้เลยเนี่ยบอกร้อนเข้ากันอ๋อเยี่ยมจริงไม่มาขัดเอาเลยเทสโต้เค็มไปหรือเปล่าครับเค็มไปหรือเปล่าไม่เค็มเส้นไม่เค็มใช่ไหมเดินไปจกผักมดมากินอันนี้เป็นโทมิโต้ซอสครับที่มันทำคืออะไรโทมิโต้ซอสครับพ็อกบอลอะไรดีครับโทมิโต้ซอส1ครับผมเลยมันปุ๊บโอเคนี่ของพี่ใช่แล้วครับหิวครับผมเผื่อปลาหมึกด้วยผมเขินเลย
ถ่ายหน้าเด็ก โอ้ยอย่าเลย เชฟไม่หล่อ โดนพักขี้เมาเลย ครับ เดี๋ยวไปขอไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอ่ะ นี่ของพี่ผู้หญิงเนี่ย ใช่แล้ว ต้องยกไม่ต้องยก ของพี่ที่เขาสั่ง พี่ก้อยเหรอคะ เอาเลย พี่ก้อยเหรอคะ พี่ท่วมงานเลยตอนนี้นี่ของพี่นะฮะ ใช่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  มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไข่ของไม่เป็นไรใบไม้เช่นกันไม่เป็นไรค่ะสองช้อน ของพี่ เนื้อเต็มเลยเส้นอะไร เส้นสปาเกตตี้ ยี่ห้ออะไร เอายี่ห้ออะไรก็ได้เพราะขอแบบเล็กๆอ่ะเส้นเล็กๆเส้นสปาเกตตี้เล็ก สีเหนียว ๆเซรีไม่มีเบสฟู้ดอะเซรี ฮะ เซรีเบสฟู้ดอะ ดีป่ะ นี่ เซรีเล็กอ่ะ อือฮึ อ๋อโอเคโอเคโอเค เอาครับผม3 ห่อครับพ่อถ้าห่อละ500 กรัมนะถ้ากิโลเดียวก็เอาโลเดียว ที่ดอกคูณนะส่งลูกสาวอ่ะจำเป็นนะไม่ว่าจะไปใส่มัน ค
คาโบนาร่าครับ ไม่ต้องนั่งก่อน